สวัสดีวอล์กไทยแลนด์ครับผมเจฟซาเตอร์ครับเป็นตัวของตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เพอร์เฟกต์แต่ว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าเราเห็นเขาแล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบเขามีกลิ่นอายของความเป็นตัวเองออกมาอะไรเงี้ยจากโดยที่เขาแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะไรเงี้ยทุกคนมันเป็น one of the kind อะไรเงี้ยแล้วคนที่ embrace ตัวเองหรือว่าคนที่ยอมรับตัวเองได้ผมว่าคนนั้นแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะรู้จักคนนี้เป็นความรู้สึกที่แบบอธิบายไม่ถูกมันจะไม่รู้สึกว่าอันนี้มันจะเกิดขึ้นกับอะไรได้ง่ายๆอะไรเงี้ยแบบ one in a very long time อะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่ามันคงจะทำให้เราเปลี่ยนอะไรบางอย่างในตัวเองไปตลอดกาลเลยนึกถึงเพลงลูกนึกถึงเพลงตัวเองวันนี้กับพรุ่งนี้ของเมื่อวานอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแต่งช่วงแบบม.ปลายอะไรเงี้ยช่วงที่เราแบบแอบรักคนนึงอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแย่นะแต่ความในเวลาเดียวกันรู้สึกดีอะไรเงี้ยแค่ไปคุยกับเขาแบบนิดเดียวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีแล้วอะไรหรือว่าแค่แบบเขาหันมามองเหมือนได้ให้อะไรเขานิดเล็กน้อยๆอะไรเงี้ยแค่แบบวันละนิดมันก็แบบจิตแจ่มใสแล้วอะไรเงี้ยมันจะสุขไปจนกระทั่งทุกข์ครับ มันจะมีความสุขมากกว่าในช่วงพีเรียดที่เราได้แอบรักเราได้ลุ้นว่าเขายังไงเขาคิดยังไงหรือว่าเขาอาจจะแบบมีใจให้เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะไปทุกข์ตอนที่เรารู้แล้วว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราหรืออะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่เสมอไปไงเมื่อถึงเวลานึงเนี่ยอย่างน้อยเราควรจะบอกเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องพร้อมในสภาพจิตใจว่าเรายอมรับได้ว่าคำตอบมันจะเป็นแบบไหนผมว่าคนคุยคือคนที่เรารู้สึกว่าคนนี้ต่างออกไปจากคนที่เราปกติเดินผ่านกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ใกล้เคียงกันแล้วมันมีความเป็นไปได้ที่จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าคนนั้นเองก็หายากนะในปกติชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะเจอใครหรือไม่เจอใครก็ตามอะไรเงี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยากที่จะได้เจอคนแบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่งควรจะมีคนเดียวนะครับทุกคนมันไม่ควรจะมีหลายคนนะฮะ ไม่มีคุยเผื่อเลือกอะไรเงี้ยจริงๆผมรู้สึกว่าเวลามันแล้วแต่คนนะบางคนอาจจะเร็วก็ได้บางคนอาจจะช้าก็ได้มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกตรงนั้นว่ามันใช่จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่ว่าเราหาคำตอบอันนั้นนะมันได้เร็วแค่ไหนเราทั้งคู่ด้วยนะไม่ใช่เราคนเดียวอะไรเงี้ยมันเหมือนฟรีเควนซีมันจูนกันติดเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่านี่แหละพร้อมละบางคนแบบ2 ปีบางคนแบบ3 เดือนบางคน2 วันอะไรเงี้ยมันแล้วแต่คนอะไรเงี้ยฟังได้จากเพลงผมนะฮะ ผมไม่มีเพลงมีความสุขเลยให้ตายเถอะผมรู้สึกว่าความเจ็บปวดอ่ะมันชัดกว่าความสุขอยู่แล้วแหละหมายถึงว่าปกติเราจะจำความเจ็บปวดได้มากกว่าความสุขอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็จำได้ว่าในโมเมนต์นั้นมันแหลกสลายเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบทุรนทุรายแค่ไหนเนี่ยมันเจ็บปวดนะแต่ว่ามันฮีลด้วยเวลาให้ตัวเองได้เศร้าก่อนให้ตัวเองได้แบบฟูมฟายนั่นแหละให้ตัวเองได้แบบทุรนทุรายอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมุติเราไปเก็บหรือว่าไปคิดว่าแบบเราเข้มแข็งหรือว่าเราผ่านมันไปได้ในช่วงวินาทีแรกเลยเราไม่ใช่มนุษย์แล้ว เราคือสิ่งอื่นแล้วอะไรยกเว้นความสัมพันธ์นั้นจะจบลงโดยที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีความรักเหลือหลงเหลืออยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกอื่นไปแล้วอะไรเงี้ยเมื่อนั้นแหละมันก็จะกลายเป็นความเฉยชาอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันควรจะฟูมฟายทุรนทุรายในวันแรกให้เศร้าจนพอแบบบอกเพื่อนแบบไม่ต้องปลอบเลยขอเศร้าก่อนให้มันพออะไรเงี้ยเราก็ให้เวลามันเยียวยาเราเองผมคิดว่ามันไม่ได้มาจากแบบทางเดียวมันมาจากหลายอย่างอะไรเงี้ยเคยคิดว่าแบบครอบครัวอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรเงี้ยบางทีครอบครัวเป็นแฟกเตอร์หนึ่งนะสมมติครอบครัวเรากับเขาเข้ากันไม่ได้หรือเรารู้สึกว่ายังไงเราก็เข้ากับครอบครัวเขาไม่ได้มันก็เป็นแฟกเตอร์ที่สำคัญนะทุกอย่างมันต้องอะไลน์กันมากๆเลยเช่นทัศนคติมุมมองความรักมุมมองการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยผมว่ามันต้องอะไลน์กันมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้แต่ว่าแค่มันสามารถจูนเข้ากันได้อะไรเงี้ยไม่มีอะไรที่มันแบบสุดขั้วไปคนละทางเลยอะไรเงี้ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตรงเนี้ยแฟกเตอร์พวกเนี้ยมันไม่ขนานกันเมื่อนั้นแหละที่มันจะจบลงเมื่อไหร่ก็ตามที่มันแบบไม่เท่ากันไม่บาลานซ์กันอันนั้นแหละครับแล้วมันจะค่อยๆเดรนความรักหรือว่าความสัมพันธ์นั้นไปเรื่อยๆเศร้าให้พอเศร้าให้สุดผมจะชอบพูดว่าแบบคือส้มตำร้านแรกมันไม่อร่อยเสมอไปไงมันอาจจะมีร้านอื่นที่มันดีกว่านี้มันเหมาะกับเรามากกว่านี้อะไรเงี้ยรสชาติมันถูกปากเรามากกว่านี้เพียงแต่เราแค่เคยชินกับการออกไปกินร้านเนี้ยเป็นประจำเฉยๆนั่นแหละมันอาจจะมีสิ่งที่ดีๆรอเราอยู่เศร้าได้อยู่กับมันได้อะไรเงี้ยให้เวลามันช่วยเราหาวิธีของตัวเองในการที่จะผ่านตรงนั้นไปได้อะไรเงี้ยแล้วเราจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเรามันเข้มแข็งขึ้นว่ะ
บางทีพอหลอกไปมันอาจจะเจอคำตอบที่ดีกว่าก็ได้มันไม่มีคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับหนึ่งคำถามมันมีคำตอบหลายอันเพียงแค่เรายังหามันไม่เจอเฉยมันขึ้นอยู่ว่าเรามองรักแท้คืออะไรมากกว่าผมว่ารักแท้ของผมคือครอบครัวคือไม่ได้คือรักแท้ละคือรักแท้ในเชิง relationship ที่เป็นความสัมพันธ์แบบ personal อะไรเงี้ยมันมีอยู่จริงนะแต่ในจุดนั้นที่เราเจอเขาหรือใครคนนั้นจริงโอ้มันยากนะกว่าจะเจอตรงนั้นอะไรเงี้ยก็เลยหลีดไปคำถามที่แล้วว่าสุดท้ายแล้วถ้าสมมุติว่าเขาทิ้งเราไปในวันนั้นขอบคุณจ้ะที่เขาทิ้งเราไปเร็วๆเราจะได้เจอคนที่เขาเหมาะกับเรามากกว่าเรามันคือการที่เราอยากจะให้คนคนนี้ได้มีความสุขโดยที่เราไม่คิดว่าเขามีความสุขแล้วมันจะได้อะไรกับเรา simple แบบนั้นเลยมันคือการที่ทำให้แบบอยากให้คนคนนี้มีความสุขนี่คือความรักแล้วส่วนมันจะ deeply มันจะ personal มันจะแค่ไหนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่คนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรารักในตัวตนเขาในทุกๆมุมในด้านที่มันแย่ที่สุดและดีที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายถ้าเราจะอยู่กับใครคนหนึ่งไปเราจะไม่ได้เห็นแค่ด้านใดด้านหนึ่งมันจะเห็นทุกด้านในวันที่มันแย่ที่สุดในวันที่มันugly ที่สุดหรืออัปลักษณ์ที่สุดใน relationship จะเป็นบทพิสูจน์ว่านี่คือความรักของเราหรือเปล่าผมว่ามันสำคัญทุกคนแล้วมันก็สำคัญกับผมมากๆนะเราเขียนเพลงจากชีวิตจริงมันสำคัญมากๆในการใช้ชีวิตถ้าเราไม่มีความรักมันไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นรักในประเภทไหนก็ตามครอบครัวสิ่งต่างๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเราคือมนุษย์ด้วยมันนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์คือเรามีความรักและเราอยากที่จะถูกรักแล้วเราก็อยากจะรักใครสักคนเลยนี่คือความเป็นมนุษย์ที่สุดแล้ว